สวัสดีครับวิธีการลบวิดีโอกล้องหน้ารถหรือกล้องติดรถยนต์หลิงตู D100 แล้วก็ D500 สามารถทำได้2วิธีนะครับวิธีแรกให้คุณเข้ามาที่ตัวกล้องนะครับหลังจากนั้นเข้ามาที่ Setting คือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่คุณเข้ามาดูวิดีโอนะครับคุณก็จะเห็นวิดีโอที่อยู่ในส่วน Event แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วน Normal ทั่วๆไปซึ่ง Normal เนี่ยมันจะลบได้นะครับพอกดเข้ามาที่ตรงนี้จะเห็นถังขยะก็กดลบได้เลยนะครับแต่พอเป็นในส่วนของอีเวนต์หรือฉุกเฉินนะครับตัวนี้เวลาเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะล็อกลบไม่ได้ดาวน์โหลดได้อย่างเดียวนะครับวิธีที่ผมเลือกวิธีแรกนะครับเข้ามาที่ Setting ครับ Stop ก่อนแล้วก็เข้ามาที่ Setting หลังจากที่เข้ามา Setting ก็คือเราจะไปที่ Format Card ครับเคลียร์ออกหมดเลยนะครับถ้าเกิดคุณไม่มีอีเวนต์ต่างๆ normal อะไรพวกนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่ต้องการเข้าไปเก็บวิดีโอนะครับเราก็ล้างไปง่ายๆล้างหมดเลยซึ่งทั้ง normal แล้วก็ทั้ง event แล้วก็ทั้ง photo ก็จะถูกล้างออกหมดเลย clear memory เริ่มใหม่นะครับวิดีโอหายหมดคุณสามารถที่จะแบ็กอัพวิดีโอได้โดยเอา memory card ไปเสียบกับคอมเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมเลือกใช้ส่วนวิธีที่2ครับเราสามารถทำได้อีกแบบหนึ่งโดยการถอด Memory Card นะครับตัวนี้ทั่วๆไปนี่แหละถอด Memory Card ออกไปแล้วก็ไปอ่านในคอมพิวเตอร์นะครับเสียบ Micro SD Card กับคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็น USB-C แบบนี้ก็ได้หรือเป็น Memory Card Reader ทั่วๆไปแบบอย่างง่ายก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาที่ Memory Card นะครับจะเป็นไดรฟ์ G พอเรากดเข้ามาก็จะเห็นข้อมูล text ไฟล์อยู่1ไฟล์นะครับแล้วก็โฟลเดอร์ชื่อหลิงตูเข้ามาข้างในก็จะเห็น Event Normal และ Photo นะครับคุณสามารถดูในส่วนต่างๆได้จะเห็นเป็นไฟล์ง่ายๆเลย MP4 แบบนี้นะครับในส่วน Event หรือ Emergency คุณก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็กดชิปเลือกทั้งหมดแบบนี้ลบทิ้งเลยครับแค่นี้ก็ถือว่าลบออกจาก Memory Card แล้วส่วนที่เป็นไฟล์ที่ถูกล็อกก็จะหายไปเอา Memory Card กลับเข้าไปใส่ตัวกล้องก็ปกติครับก็เป็นการล้างหรือถ้าจะให้สะดวกคุณก็สามารถลบออกได้หมดเลยนะครับทั้งหมดเลยทั้ง Event Normal และ Photo นะครับสามารถ View Thumbnail แล้วก็เลือกไฟล์ที่คิดว่าไม่ต้องการเก็บเอาไว้ออกเป็นการเคลียร์สเปซอย่างหนึ่งนะครับสามารถที่จะเลือกแบบลาสไอคอนแบบนี้ได้เลยดูวิดีโอบางไฟล์ที่ดูแล้วไม่ปกตินะครับถ้าเป็นพวกจอดำหรือพวกนี้คุณก็ลบทิ้งได้เลยนะครับเป็นการเคลียร์ Memory Card อย่างง่ายที่ทางกล้องยี่ห้อหลิงตูเขาออกแบบมาให้เขาไม่ได้encryptอะไรพิเศษนะครับเขาเก็บเป็นวิดีโอ MP4 แบบนี้เลยเราสามารถเอามาจัดการในคอมพิวเตอร์ได้อย่างง่ายนะครับของผมไฟล์ที่เป็นจอดำในการติดตั้งแบบนี้ก็สามารถชิปแล้วก็ delete ทิ้งได้เลยครับง่ายมากถ้าเกิดท่านใดมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ